함께 기도하겠습니다. เรามาอธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 죄에서 구원하여 주신 사랑과 은혜가 많으신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 저희를 자녀 삼아 주시고 오늘 이제까지 주님의 몸된 교회 가운데 살 수 있도록 인도하여 주신 은혜를 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับพระคุณและการทรงนำของพระเจ้าที่ให้เราได้มาอยู่ในคริสตจักรด้วยประกายของพระเยซูคริสต์ 주님이 오실 때가 너무나 가까운 때를 우리가 살아가고 있습니다. ตอนนี้พวกเรากำลังอาศัยอยู่ในยุคที่มีแต่ความบาป 아직 구원받지 못한 많은 사람들, 많은 이웃들이 있습니다. และเรายังมีครอบครัวและเพื่อนบ้านของเราที่ยังไม่ได้รับความรอด 하나님 그들에게 담대하게 하나님의 복음의 말씀을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราให้เรามีความกล้าหาญที่จะประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้กับพวกเขาได้รู้ด้วยเถิด 하나님의 말씀을 듣는 모든 분들이 하나님의 은혜를 깨닫고 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้พวกเขาได้รู้ถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 아멘. 네, 함께 성경 찾겠습니다. เรามาเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 네, 시편 133편입니다. สดุดีบทที่133 시편 133편을 제가 한 절 읽고 우리 흥규 사모님들이 한 절 읽고 마지막 절은 함께 읽도록 하겠습니다. สดุดีบทที่133นะคะข้อแรกอาจารย์จะอ่านให้ฟังส่วนข้อที่2พี่น้องคนอ่านส่วนข้อที่3อ่านพร้อมกันค่ะ 형제가 연합하여 동거함이 어찌 그리 선하고 아름다운고. บนหนวดเขาของอาโรนไหลลงมาบนคอเสื้อของท่าน 함께 읽겠습니다. เหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมนซึ่งตกลงบนเทือกเขาสิโยนเพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่นคือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ 우리가 함께 읽은 이 시편 133편은요. 이스라엘의 가장 위대한 왕이자 하나님의 종 이 다윗이 쓴 시입니다. สดุดีบทที่133ที่เราได้อ่านด้วยกันไปนะคะเป็นบทเพลงที่เขียนโดยดาวิดผู้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอิสราเอลและเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าค่ะ 이 이스라엘의 성인 남성들은요. 매년 3번 하나님의 명령을 따라 이 무교절 그리고 맥주절 그리고 수장절에 예루살렘에 모였습니다. ชายชาวอิสราเอลที่เป็นผู้ใหญ่ทุกคนนะคะจะมารวมตัวกันที่เยรูซาเล็มปีละ3 ครั้งตามพระบัญชาของพระเจ้าคือในเทศกาลขนมปังไร้เชื้อเทศกาลเก็บเกี่ยวและเทศกาลเก็บพืชผลค่ะ 이 다윗은요. 예루살렘의 성산 시온산을 바라보았습니다. ดาวิดนะคะได้มองไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งเยรูซาเล็มค่ะ 그곳에는요. 전국 각지에서 올라온 이스라엘 12지파가 하나 되어 하나님께 예배드리고 하나님께 찬양드리고 있었습니다. ที่บนภูเขานั้นนะคะอิสราเอลทั้ง12เผ่าจากทุกคนทุกแห่งได้ขึ้นมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อนมัสการและถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าค่ะ 이 장엄하고도 아름다운 이 광경을 목도한 다윗은요. 그 입에서 터져나온 첫마디가 어찌 그리 선하고 아름다운고 였습니다. เมื่อดาวิดได้เห็นภาพที่ยิ่งใหญ่และงดงามนั้นคำแรกที่หลุดออกมาจากปากของท่านก็คือเป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด 사울 시대에요. 이 미움과 갈등 그리고 시기와 분열이 사라진 자리에 하나님의 사랑이 가득가득 이 차오르는 풍경을 보며 다윗이 고백한 것입니다. ขณะที่ดาวิดมองดูภาพที่ความรักของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มแทนที่ความเกลียดชังความขัดแย้งความอิจฉาริษยาและความแตกแยกในยุคของซาอูลให้หายไปท่านก็พูดออกมาค่ะ 두트 보라라고 말하고 있습니다. ดาวิดกำลังพูดว่าดูเถิด 보라 이 놀라운 광경을 좀 보십시오. ดูเถิดจงมองภาพอันน่าอัศจรรย์นี้เถิด 이 기적 같은 아름다운 풍경이 얼마나 선하고 아름답습니까? ภ
ภาพที่งดงามราวกับปาฏิหาริย์นี้เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด 이 감격의 외침이죠. นี่คือเสียงร้องที่ออกมาด้วยความปราบปลื้มใจของดาวิดค่ะ 사실 이스라엘은 오랫동안요, 이 서로 갈등하고 미워하고 그리고 이 흩어져 살았었습니다. ความจริงแล้วชนเผ่าต่างๆ ของอิสราเอลนะคะ เคยมีความขัดแย้งกัน เกลียดชังกัน และแยกย้ายกันอยู่มาเป็นเวลานานค่ะ 이 사울 왕 시대에는요, 이 시기와 경쟁으로 얼룩진 아픈 시대를 보냈던 겁니다. ในสมัยของซาอูลนะคะ พวกชาวอิสราเอลต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวด ที่เต็มไปด้วยความอิจฉาและการแข่งขันกันค่ะ 그런데 이제 다윗 왕 그 시대에 대해서 이제 온 이스라엘이 통일이 되고 무엇보다 하나님을 중심으로 그리고 백성들이 한 자리에 모이게 된 것입니다. แต่เมื่อมาถึงยุคของดาวิดอาณาจักรจึงได้กลับมารวมกันเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนทั้งหมดได้มารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางค่ะ 보라, 형제가 연합하여 동거함이 어찌 그리 선하고 아름다운고. ดูเถิดเป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด 다윗의 이 말은요, 곧 하나님의 마음이었습니다. ความยินดีของดาวิดนี้นะคะ เป็นความยินดีที่สอดคล้องกับพระทัยของพระเจ้าค่ะ 다윗의 이 마음은 하나님과 동기화된 그런 기쁨이었던 겁니다. 하나님께서 자신을 사랑하시는 그 백성들이 모여서 하나님을 찬양하고 예배하는 모습을 보며 얼마나 하나님이 기쁘실까. เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชากรที่พระองค์ทรงรักมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสรรเสริญและนมัสการพระองค์จะทรงยินดีมากสักเท่าใด 하나님의 종이었던 다윗의 마음, 그 마음으로 하나님의 마음을 생각해 보니까요. 와, 너무나 아름답고 선하다, 선하고 아름답다 라는 그런 감탄사가 나오는 겁니다. และเมื่อดาวิดผู้รับใช้ของพระเจ้าคิดด้วยหัวใจเดียวกับพระเจ้าเขาจึงเปล่งคำอุทานออกมาว่าดูเถิดเป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด 이 선하고 아름답다, 이 선하다라고 이 말씀하고 있습니다. ดาวิดพูดว่าเป็นการดีค่ะ 여러분, 이 선하다, 이 선함은요, 하나님의 보시기에 좋았던 창조의 질서가 회복될 때 사용되는 단어입니다. คำว่าการดีนะคะเป็นคำที่ใช้เมื่อระเบียบแห่งการทรงสร้างที่พระเจ้าทรงเห็นว่าดี ได้รับการฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งค่ะ 토브, 하나님의 보시기에 좋았더라. 이 토브는 선하다라는 뜻이죠. 하나님의 보시기에 좋았더라 이런 뜻입니다. คำว่าโทษนะคะคือคำที่พระเจ้าใช้ตรัสว่าทรงเห็นว่าดีค่ะ 창세기 1장에 계속해서 반복적으로 등장하는 핵심 단어가 바로 토브 좋았더라입니다. และในปฐมกาลบทที่หนึ่งคำสำคัญที่ปรากฏซ้ำมากที่สุดคำหนึ่งก็คือคำว่าโทษนั่นเองค่ะ 창조의 목적이 달성될 때마다 하나님께서는 토브 선하다 보시기에 좋았더라라고 말씀하십니다. ทุกครั้งที่เป้าหมายของการทรงสร้างสำเร็จรุ่ร่วงพระเจ้าจะตรัสว่าดีหรือทรงเห็นว่าดีค่ะ 하나님께서 빛을 만드시고 각 단계마다 하나님의 보시기에 좋았더라. 하나님의 보시기에 좋았더라. 토브 선하다라고 말씀하고 계시는 거예요. เริ่มตั้งแต่หลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างความสว่างเป็นต้นไป ในแต่ละขั้นตอนของการทรงสร้าง พระเจ้าทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเห็นว่าดีค่ะ 여러분, 그냥 빛의 시각적인 아름다움만을 말하는 것이 아닙니다. 피조물이 하나님의 설계와 하나님의 목적대로 완벽하게 온전하게 만들어졌음을 의미하는 겁니다. คำว่าดีตรงนี้นะคะไม่ได้หมายถึงแค่ความสวยงามที่มองเห็นได้ แต่หมายถึงความสมบูรณ์ครบถ้วนของสิ่งทรงสร้าง ที่เป็นไปตามแบบแผนและพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ 하나님의 우주의 창조의 목적, 세상이 모든 창조가 완료되었을 때 바로 사람이 창조되는 그날 하나님은요 보시기에 심히 좋았더라라고 말씀하고 계십니다. เมื่อถึงเป้าหมายแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าก็คือวันที่มนุษย์ถูกสร้างขึ้น หลังจากพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเสร็จสิ้นในวันที่6พระองค์ตรัสว่าทรงเห็นว่าดียิ่งนักค่ะ 이 피조물이요 하나님의 설계와 목적대로 완벽하게
창조되어지고 온전함을 이루었을 때 하나님은 토부 좋았더라, 선하다, 아름답다라고 하시는 거예요. เมื่อสิ่งทรงสร้างบรรลุถึงความสมบูรณ์ครบถ้วนการทรงสร้างดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ตรงตามแบบแผนและพระประสงค์ของพระเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าโทษหรือก็คือพระเจ้าทรงเห็นว่าดีเป็นการดีและน่าชื่นใจค่ะ 여러분, 이 토부가 오늘 우리 본문 말씀 시편 133편에 쓰인 겁니다. ซึ่งคำว่าโทษนี้นะคะพระเจ้าทรงเห็นว่าดีนะคะเป็นคำหลักที่เราเพิ่งอ่านไปในสดุดีบทที่133ค่ะคำว่าเป็นการดีค่ะ 시편 133편에 형제가 연합하는 모습이 토부 선하다는 것은요, 타락으로 깨어졌던 인간과 하나님의 관계가 본래 창조의 목적대로 되돌아갔음을 선언하는 것입니다. 즉 교회의 형제 자매들이 서로 연합해서 하나님께 예배하고 찬양 드리는 그 모습이 바로 사람 창조의 목적이 이루어지는 것인 거죠. ดังนั้นในสดุดีบทที่133ที่กล่าวถึงพี่น้องอยู่ร่วมกันอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและถูกเรียกว่าโทษหรือเป็นการดีก็หมายความว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่เคยแตกสลายเพราะความบาปได้รับการฟื้นฟูกลับคืนสู่พระประสงค์ดั้งเดิมแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าแล้วค่ะหรือก็คือเมื่อพี่น้องชายหญิงในคริสตจักรมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมกันนมัสการและสรรเสริญพระเจ้านั่นคือการบรรลุเป้าหมายของการสร้างมนุษย์อย่างแท้จริงและยังเป็นภาพของแผ่นดินสวรรค์ที่ดีและน่าชื่นใจอีกด้วยค่ะ 바로 사람이 죄 문제를 해결하고 이 하나님의 자녀가 되어서 함께 모여 있는 그 모습 하나님은요 토부 선하고 아름답다 바로 천국의 모습이기도 한 거예요. ก็คือมนุษย์เรานะคะได้รับการแก้ไขบาปได้รับการอภัยบาปและมารวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ในคริสตจักรพระเจ้าทรงมองเห็นว่าเป็นการดีและน่าชื่นใจค่ะ 이 시편 133편은요 보라로 시작합니다. ในสดุดีบทที่133นะคะจะเริ่มต้นด้วยคำว่าดูเถิด 이 다윗의 기쁨 그 하나님의 그 마음을요 이 보라 그 단어 빼고는요 그 기쁨을 다 표현할 길이 없었던 것 같아요. นอกจากคำว่าดูเถิดแล้วดาวิดก็ไม่มีคำอื่นใดที่จะสามารถถ่ายทอดความยินดีของเขาทั้งหมดได้อีกแล้วค่ะ 하나님의 기쁨 형제가 연합하여 동거할 때 하나님은 표현할 길이 없을 정도로 기뻐하신다 하는 것을요 알 수 있습니다. และนอกจากคำอุทานว่าดูเถิดแล้วเมื่อพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวพระเจ้าทรงยินดีอย่างมากจนเกินกว่าจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ค่ะ 여러분 형제가 연합하여 동거할 때 그때 그곳에서 어떤 일이 벌어집니까? และเมื่อคริสตจักรมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ 시편 133편 3절입니다. สดุดีบทที่133ข้อที่3ค่ะ 이 붉게 표시되어 있는 부분 이 부분을요 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านตัวหนังสือสีแดงด้วยกันนะคะ เพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่นคือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ 거기서 여호와께서 복을 명하셨나니 곧 영생이로다 하셨습니다. 교회가 연합하여 동거할 때 하나님이 기뻐하시고 그뿐 아니라 그곳에서 하나님이 영생이라는 복을 그곳에서 명하시는 것입니다. เมื่อคริสตจักรอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวพระเจ้าทรงยินดีและไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ทรงบัญชาพระพรที่นั่นคือชีวิตนิรันดร์อีกด้วยค่ะ 형제가 연합하여 동거할 때 곧 새로운 영혼들이 이 태어나는 일들이 있다는 것입니다. ก็คือเมื่อคริสตจักรอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวที่นั่นก็จะมีการบังเกิดใหม่ของดวงวิญญาณใหม่เกิดขึ้นค่ะ 형제가 연합하여 동거할 때 하나님이 그곳에서 영생을 명했다는 겁니다. เมื่อที่นั่นพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวพระเจ้าจะทรงบัญชาพระพรให้ที่นั่นค่ะ 그렇다면은요, 이 연합은 무엇일까요? แล้วการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคืออะไรคะ 이 연합이라는 것은요, 바로 하나 되는 것을 말합니다. คำว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนะคะก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 이 하나됨, 연화됨, 연합됨 바로 이 히브리 언어는요 야하드라고 합니다.
คำว่าน้ำหนึ่งใจเดียว การเป็นหนึ่งเดียวกัน ในภาษาฮิบรูคือคำว่ายาหัดค่ะ 이 야하드라는 뜻은요, 바로 이 하나 되는 것 그리고 연합되는 것을 말합니다. คำว่ายาหัดนะคะมีความหมายว่าการเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือการรวมเป็นหนึ่งเดียวค่ะ 우리가 지금 이렇게 이 자리에 모여 있는 것처럼요, 이 단어는 그저 사람들이 모여 있는 것, 한 공간에 물리적으로 모여 있다, 그것만을 뜻하는 것은 아닙니다. แต่ว่าความหมายของคำนี้นะคะ ไม่ได้หมายความเพียงแค่ว่าผู้คนมารวมตัวอยู่ในพื้นที่เดียวกันเท่านั้นนะคะ 이 욥기 10장 8절을 보면은요, 이 야하드의 의미가 좀 더 명확해집니다. ในโยบทที่ 10 ข้อที่ 8 เราจะเห็นความหมายของคำว่ายาหัดชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ 주의 손으로 나를 만드사 백체를 하나로 야하죠? 이루셨거늘 이제 나를 멸하시나이다. พระหัตถ์ของพระองค์ปั้นและสร้างข้าพระองค์ให้เป็นหนึ่งเดียว และบัดนี้พระองค์ทรงหันมาทำลายข้าพระองค์ 이 백체를 만드셨는데 몸의 여러 지체를 만드셨는데 하나로 만드셨죠. พระองค์ทรงสร้างร่างกายของมนุษย์ขึ้นมาค่ะ และสร้างให้เป็นหนึ่งเดียว 바로 여기서 야하드가 바로 하나로 바로 그 야하드를 말하는 것입니다. คำว่ายาหัดตรงนี้นะคะกำลังสื่อหมายความว่าการเป็นหนึ่งเดียวค่ะ 우리 몸에 수많은 지체가 있고 수많은 장기들이 있지만 제 각기 따로따로 떨어져서 노는 게 아니죠. หมายความว่าร่างกายของเราค่ะมีอวัยวะมากมายหลายส่วนหลายหน้าที่ แต่มันไม่ได้แยกกันทำงานคนละทิศละทางค่ะ 하나의 생명으로 연결되어서 완벽하게 조화를 이루는 상태, 그것이 바로요 연합입니다. ทุกส่วนถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเป็นชีวิตเดียวกัน และทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ นี่คือภาพของความเป็นหนึ่งเดียวที่แท้จริงค่ะ 우리 안에 눈도 있고 코도 있고 입도 있잖아요. ในร่างกายของเรานะคะมีทั้งตา มีจมูก มีปากค่ะ 생긴 게 다르잖아요. และหน้าตาเราแตกต่างกันค่ะ 역할도 다르잖아요. และหน้าที่ก็แตกต่างกันค่ะ 그런데 한 몸 안에서 한 생명으로 연결되어 있는 겁니다. แต่ทุกอย่างนะคะมันสอดประสานกันเป็นชีวิตเดียวเป็นหนึ่งเดียวค่ะ 바로 이 말씀은요, 예수님의 몸된 교회와 그 지체들의 완벽한 연합을 말하는 것입니다. พระวจนะตอนนี้กำลังกล่าวถึงคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์และการที่อวัยวะแต่ละส่วนในพระกายนั้นรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ค่ะ 고린도전서 12장 12절 몸은 하나인데 많은 지체가 있고 몸에 지체가 많으나 한 몸임과 같이 그리스도도 그러하니라. 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 12 เพราะว่าเหมือนกับร่างกายเดียวที่มีหลายอวัยวะ และอวัยวะทั้งหมดของร่างกายนั้นแม้จะมีหลายส่วน ก็ยังเป็นร่างกายเดียว พระคริสต์ก็ทรงเป็นเช่นนั้น 다윗이요, 이 연합, 서로 다른 모습들이 한 생명으로 연합돼 있잖아요. 이것을 보고요, 두 가지 단어로 이 찬사를 보내고 있는 겁니다. ดาวิดนะคะมองดูประชาชนที่รวมกันในพระวิหารและตระหนักได้ว่าเป็นการดีและน่าชื่นใจค่ะ 바로 선함과 아름다움이죠. 형제가 연합하여 동거함이 어찌 그리 선하고 아름다운고. เมื่อดาวิดนะคะเห็นพี่น้องนะคะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจึงกล่าวชื่นชมด้วยคำสองคำก็คือเป็นการดีและน่าชื่นใจค่ะ 여러분, 선함이 뭐라고 했죠? 바로 형제 자매가 연합하는 것, 그것이 바로 이 창조의 하나님의 창조의 목적에 딱 맞는 일이라고 했습니다. คำว่าการดีนะคะหมายถึงการที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เป็นสิ่งที่ตรงกับเป้าหมายแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ค่ะ 이렇게 죄인이 구원받고 형제가 서로 연합할 때 하나님은요, 아름답다, 아름답다 하시는 겁니다. เมื่อพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวกันและมีความสามัคคีกันพระเจ้าทรงเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจค่ะ 여러분, 우리 교회가 모일 때마다요, 하나님께서는 아름답다 하시는 거예요. ในทุกครั้งนะคะที่พี่น้องในคริสตจักรของเรามารวมตัวกันนะคะ พระเจ้าทรงมองเห็นว่าเป็นการดีและน่าชื่นใจค่ะ 또 우리가 이 하나님 안에서 이렇게 함께 모일 때 세상 사람들도요, 아, 아름답다. 나도 저들처럼 저 모임 가운데 있고 싶다. 이런 마음이 들 것입니다.
และแม้แต่คนในโลกนี้เมื่อมองเห็นว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ พวกเขาก็จะรู้สึกว่าช่างงดงามจริง 여러분 우리요 이 연합된다 이건 너무 잘 연합해야 된다는 것을 너무나 잘 알고 있는데 요즘 시대는 참 연합하기 힘든 시대죠. ๆ คือเราก็มองเห็นเราก็รู้ค่ะว่าการสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าในยุคสมัยปัจจุบันของเราเนี่ยค่ะมักจะเอาตัวเองเป็นหลักค่ะ 오늘날 우리 시대는요 연합보다는 개인 우리보다는 내가 강조되는 시대입니다. ในยุคสมัยปัจจุบันของเรานะคะเป็นยุคที่ให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 내 마음대로 행하고 내가 먹고 싶은 것을 먹고 또 내가 하고 싶은 것을 행하기를 원합니다. แต่ละคนก็ทำตามใจตัวเองกินสิ่งที่ตัวเองอยากกินและทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำค่ะ 이렇게 생각이 다르고요. 이렇게 마음이 다른 많은 사람들이 모여서 하나가 되는 것, 연합되는 것은 쉬운 일이 아니에요. เมื่อผู้คนหลากหลายที่มีความคิดแตกต่างกันมารวมอยู่ด้วยกันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 여러분 우리가 하나 되는 방법은 무엇일까요? แต่วิธีที่จะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันได้ทุกคนรู้ไหมคะว่าคืออะไร 그것은요 우리가 누군지 아는 것입니다. อย่างแรกคือเราต้องรู้ว่าตัวเราเป็นใครค่ะ 우리는 누굽니까? แล้วเราคือใครคะ 우리는 주님의 몸된 교회입니다. เราคือพระกายของพระคริสต์ค่ะ 우리는 지체이지 머리가 아닙니다. เราเป็นพระกายเราเป็นร่างกายค่ะไม่ใช่ศีรษะ 머리는 누구세요? ศีรษะของเราคือใครคะ 바로 예수 그리스도시잖아요. คือพระเยซูคริสต์ค่ะ 그래서 바로 몸과 각 지체는 자기 뜻대로 자기 생각대로 움직이는 것이 아닙니다. ดังนั้นร่างกายและอวัยวะแต่ละส่วนไม่ได้เคลื่อนไหวตามความต้องการของตัวเองค่ะ 바로 머리의 뜻을 따라 움직이는 겁니다. แต่เคลื่อนไหวตามคำสั่งและเจตนาของศีรษะค่ะ 마찬가지로요. 이 몸된 교회는 나의 뜻, 나의 개인의 생각이 아닌 예수님의 뜻을 쫓아 연합하고 하나가 되어야 되는 것입니다. เช่นเดียวกันค่ะคริสตจักรเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้ดำเนินไปตามความต้องการของตัวเราเอง แต่ต้องดำเนินตามพระประสงค์ของพระเยซูผู้ทรงเป็นศีรษะค่ะ 성경 찾겠습니다. เราเอามาเปิดหาพระคัมภีร์นะคะ 골로새서 1장 18절입니다. โคโลสีบทที่1ข้อที่18ค่ะ 골로새서 1장 18절입니다. โคโลสีบทที่1ข้อที่18ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐมทรงเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากตาย เพื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง 그는 몸인 교회의 머리라. 교회의 연합은 머리이신 그리스도의 뜻을 따라 되는 것이에요. พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักร ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตจักรเกิดขึ้นเมื่อเราดำเนินตามพระประสงค์ของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะค่ะ 그리고 우리 시편 133편 2절 이 133편 2절에 보면요. 형제가 연합한 것을 설명하면서 그 모습을 대제사장인 아론의 머리에 부어진 기름으로 비유했습니다. สดุดีบทที่133ข้อที่2นะคะอธิบายถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพี่น้องโดยเปรียบเทียบกับน้ำมันที่ถูกเทลงบนศีรษะของมหาปุโรหิตอาโรนค่ะ 여러분 이 아론의 머리에 부어진 기름이 흘러내릴 때 수염으로 흘러내릴 때요. 그 뿔뿔이 흩어졌던 수염이 하나로 모아지잖아요. ในตอนที่น้ำมันนะคะเทลงบนศีรษะของอาโรนและไหลลงมาที่หนวดเขาทำให้หนวดเขาของอาโรนเป็นรวมเป็นหนึ่งเดียวค่ะ 여러분 성경에서요 이 기름은요 바로 성령의 임재와 능력을 상징합니다. ในพระคัมภีร์นะคะน้ำมันเป็นสัญลักษณ์ของการสถิตอยู่และฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 대제사장이신 예수님께서 성령의 기름 부음을 받으셨고 그분께 임하신 그 성령이요 흩어진 지체들을 하나로 묶어주신다는 의미가 담겨 있는 거예요. พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิตแท้ได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณองค์เดียวกันนี้เองที่รวบรวมอวัยวะต่างๆที่กระจัดกระจายให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกัน
นี่คือความหมายในมุมมองพันธสัญญาใหม่ที่ซ่อนอยู่ในภาพเปรียบเทียบนี้ค่ะ 여러분 이 기름은요, 이 단순한 향유가 아닙니다. โทษนะคะน้ำมันนี้ไม่ใช่น้ำมันหอมธรรมดานะคะ 이 거룩한 관유예요. แต่เป็นน้ำมันเจิมบริสุทธิ์ค่ะ 하나님께서 구별해 주신 기름이라는 겁니다. เป็นน้ำมันที่พระเจ้าทรงแยกไว้เพื่อทำการบริสุทธิ์ค่ะ 아론의 머리 위에 이 기름이 부어졌을 때요, 그 향기가 온 몸에 퍼졌을 겁니다. เมื่อน้ำมันเจิมนี้ถูกเทลงบนศีรษะของอาโรนกลิ่นหอมของมันก็คงแผ่กระจายไปทั่วทั้งร่างกายของเขาค่ะ 그리고 중요한 것은요, 이 기름이 머리에만 머물지 않고 흘러내린다는 거예요. และจุดสำคัญก็คือน้ำมันนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่บนศีรษะเท่านั้นแต่ได้ไหลลงมาด้วยค่ะ 머리에서 수염에서요, 옷깃까지 위에서 아래로 흘러내려가는 겁니다. จากศีรษะลงมาสู่เขาและจากเขาลงมาถึงคอเสื้อไหลจากเบื้องบนสู่เบื้องล่างค่ะ 교회 모습이 떠오르시나요? 교회 모습이 생각나시나요? นึกถึงลักษณะของคริสตจักรขึ้นมาบ้างไหมคะ 예수님 머리에 부어진 그 성령이 온 지체에 흘러내리는 모습, 바로 성령의 능력이 부어지는 거잖아요. เหมือนกับที่พระเยซูนะคะถูกเจิมด้วยบนศีรษะจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ไหลลงมาสู่พระกายของพระองค์ด้วยก็คือพวกเราค่ะ 바로 교회의 연합은 예수님으로 연합되는 것이며 교회의 연합은 성령으로 하나 되는 것입니다. ดังนั้นคริสตจักรของเรานะคะจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้โดยพระเยซูคริสต์และโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 그리고 요한복음 17장 21절에 보면 아버지께서 내 안에 내가 아버지 안에 있는 것 같이라고 말씀하시면서요, 이 하나님과 예수님이 이 하나다, 하나님이시다 하는 것을 말씀합니다. ในยอห์นบทที่17ข้อที่21นะคะมีกล่าวไว้ว่าเมื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังเช่นพระองค์ผู้เป็นพระบิดาสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์ 그러니까 이 교회 연합은요, 성부, 성자, 성령, 삼위 하나님 안에서 이루어지는 연합이라는 거예요. ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตจักรคือความเป็นหนึ่งเดียวกันที่สำเร็จขึ้นภายในพระเจ้าตรีเอกานุภาพก็คือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 요한일서 4장 8절입니다. 1 ยอห์นบทที่4ข้อที่8ค่ะ 같이 읽습니다. ละหมาดด้วยกันนะคะผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก 여러분, 그리고 삼위 하나님은 곧 사랑이십니다. พระเจ้าทรงเป็นความรักค่ะ 그러니까 형제가 연합하여 동거하는 그 모습이 선하고 아름다운 이유는요, 그 중심에 하나님의 사랑이 있기 때문인 거예요. เหตุผลที่การที่พี่น้องอยู่ร่วมกันอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเป็นสิ่งที่ดีงามและงดงามก็เพราะว่าศูนย์กลางของความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นมีความรักของพระเจ้าอยู่ค่ะ 그러니까 이 하나님께서 하나 되게 하신 연합은요, 결국은 하나님의 사랑으로 완성되는 연합인 것입니다. ความเป็นหนึ่งเดียวที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำให้เกิดขึ้นนั้นในที่สุดก็สมบูรณ์ครบถ้วนได้ด้วยความรักค่ะ 왜냐하면 하나님은 사랑이시기 때문입니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักค่ะ 그런데요, 이 하나님은 연합을 기뻐하시지만 이 마귀는 어떨까요? ทุกคนคะความเป็นหนึ่งเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกันพระเจ้าทรงยินดีทรงพอพระทัยแต่ใครคะที่จะไม่ยินดีถ้าเราเป็นหนึ่งเดียว 이 마귀는요, 연합을 미워합니다. มารค่ะมารมันเกลียดชังความเป็นหนึ่งเดียวกันของคริสเตียนค่ะ 이 마귀는요, 언제나 하나님이 기뻐하시는 일을 방해합니다. มารนะคะมันมักจะขัดขวางสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยอยู่เสมอค่ะ 하나님이 중심이 되는 연합을 이루어야 되는데 그것을 깨뜨리고 이 사람 중심으로 연합하게 만들게도 합니다. มารนะคะพยายามสร้างความเป็นหนึ่งเดียวที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลางแทนที่จะมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางพยายามที่จะทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวของพี่น้องในคริสตจักรแตกหักค่ะ 요한복음 10장 10절에 도적이 오는 것은 도적질하고 죽이고 멸망시키려는 것뿐이요 라고 말씀하셨습니다. ย้อนบทที่10ข้อที่10ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย 여러분, 마귀의 목적은요, 연합이 아닙니다. 파괴하는 것이 목적이며 분열케 하는 것이 목적인 거예요. เป้าหมายของมารไม่ใช่การสร้างความเป็นหนึ่งเดียวแต่คือการทำลายและการแบ่งแยกค่ะ 우리 형제 자매들이 서로 사랑하고 하나 되는 것을 막고 서로 분열하고 네 탓이야, 너 때문에 그래,
이렇게 자꾸 나눠지게 하는 것 이것이 마귀의 일인 거예요. ก็คือเรานะคะจะต้องรักพี่น้องเรานะคะจะต้องรักซึ่งกันและกันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นหนึ่งเดียวกันแต่มานะคะมักจะใส่ความคิดให้เราคิดว่าพี่น้องคนนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนั้นให้เราแตกแยกกันค่ะ 이 마귀는요 사람의 마음에 교만을 넣어서 나를 중심으로 모이게 하는 마음을 심습니다. มันใส่ความหยิ่งยโสลงในใจคนและปลูกฝังความคิดว่าอยากให้ทุกอย่างหมุนรอบตัวเราค่ะ 이 고린도 교회가 그랬어요. คริสตจักรที่เมืองโครินธ์ก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ 아 나는 바울이지. มีคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเปาโล 나는 아볼로야. อีกคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของอปอลโล 하나님은요 그들에게 너희는 육신에 속한 자로다. 너희는 하나님이 아닌 육신에 속한 자로다라고 그렇게 보시는 겁니다. การพูดแบบนั้นนะคะทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังค่ะ 하나님이 속한 자가 아니라 사람에게 속한 자를 만들려고 하는 거잖아요. มารพยายามทำให้คนไปยึดติดกับมนุษย์แทนที่จะยึดติดกับพระเจ้าค่ะ 고린도전서 3장 3절입니다. 1 โครินธ์บทที่3ข้อที่3ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังเพราะเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน พวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ 어떤 이는 말하되 나는 바울에게라 하고 다른 이는 말하되 다른 이는 나는 아볼로에게라 하니 너희가 사람이 아니리요. เพราะเมื่อคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเปาโลและอีกคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของอปอลโลท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนคนทั่วไปไม่ใช่หรือ 마귀는 오해하게 만들고 이간질하고 틈을 만듭니다. นอกจากนี้มารยังปลูกฝังความเกลียดชังความอิจฉาริษยาการทะเลาะเบาะแว้งแทนความรักด้วยค่ะ 그래서요 이 바울은 경고하는 거예요. ดังนั้นเปาโลจึงเตือนเอาไว้ค่ะ 마귀로 틈타지 못하게 하라. อย่าให้โอกาสแก่มาร 따라합니다. ทวนพูดตามนะคะ 마귀로 틈타지 못하게 하라. อย่าให้โอกาสแก่มาร 우리가요 이 오해, 상처, 교만, 미움으로 연합되지 못하고 이 서로 하나가 되지 못할 때요 누가 기뻐할까요? เมื่อเราอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจผิดด้วยความเจ็บปวดใจความหยิ่งและความเกลียดชังจนไม่สามารถเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ใครจะดีใจคะ 마귀잖아요. มารค่ะ 그리고 하나님은 슬퍼하실 겁니다. แต่พระเจ้าจะทรงเสียพระทัยค่ะ 여러분 우리가 연합하고 싶어도 마음속으로 자꾸 미운 마음이 올라오고 작은 일에도 오해가 생기고 사람을 향해 마음이 다칠 때가 있습니다. ถึงแม้เราอยากจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่บางครั้งความเกลียดชังก็ผุดขึ้นมาในใจอยู่เรื่อยๆเกิดความเข้าใจผิดได้แม้แต่เรื่องเล็กน้อยและมีช่วงเวลาที่ใจเราปิดกั้นต่อกันและกันค่ะ 왜 이런 일이 생길까요? ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นคะ 그 이유는 우리가 어떤 안경을 쓰고 형제 자매를 바라보느냐에 달려있기 때문입니다. เหตุผลก็เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แว่นแบบไหนมองพี่น้องของเราอยู่ หรือก็คือเราใช้สายตาแบบไหนมองพี่น้องของเราอยู่นั่นเองค่ะ 여러분 이 붉은 안경을 쓰고 세상을 보면은 세상이 어떻게 보여요? ถ้าเราใส่แว่นสีแดงโลกจะดูเป็นอย่างไรคะ 이 온통 새빨갛게 보이는 겁니다. ทุกอย่างก็จะดูแดงไปหมดค่ะ 여러분 파란색 안경을 쓰면요 ถ้าใส่แว่นสีน้ำเงินล่ะคะ 세상이 전부 파랗게 보입니다. โลกก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินไปหมดค่ะ 이 세상은 그대로인데 내가 어떤 안경을 쓰느냐에 따라서 세상이 달라 보이는 것입니다. โลกยังคงเหมือนเดิมแต่ดูแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าตัวเราสวมแว่นตาแบบไหนค่ะ 우리가 형제 자매들을 바라볼 때도 똑같습니다. เวลาเรามองพี่น้องชายหญิงในความเชื่อก็เหมือนกันค่ะ 내가 어떤 안경을 쓰고 그 사람을 바라보느냐에 따라 그 사람이요 전혀 다르게 보입니다. ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แว่นแบบไหนมองคนคนนั้นก็จะดูแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงในสายตาของเราค่ะ 여러분 우리가요 이 미움의 안경을 쓰면 어떻게 될까요? โทษนะคะถ้าเราใส่แว่นตาแห่งความเกลียดชังจะเป็นยังไงคะ 그 사람이 하는 말이 다 불편해 보이고 작은 행동도 마음에 걸리고요. 심지어 그 사람이 숨 쉬는 그 소리까지도 싫어질 때가 있는 거예요. คำพูดของคนคนนั้นก็จะดูน่ารำคาญไปหมด การกระทำเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องขัดใจและบางครั้งถึงขั้นไม่ชอบแม้แต่ลมหายใจของเขาเลยก็มีค่ะ
그런데 사랑의 안경을 쓰면 어떻습니까? แต่ถ้าเราสวมแว่นแห่งความรักล่ะคะ 이 세상이 전혀 다르게 보입니다. เราก็จะมองโลกแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ 그 사람이 부족해 보이던 그 자리에 이 긍휼하게 보이는 거예요. ตรงที่เคยมองเห็นข้อบกพร่องของเขาเราก็จะเริ่มมองเห็นเป็นความเมตตาแทนค่ะ 그 사람의 실수가 보이던 그 자리에 이해와 용서가 보이는 겁니다. ตรงที่เคยเห็นความผิดพลาดของเขาเราก็จะเริ่มมองเห็นความเข้าใจและการให้อภัยค่ะ 그 사람의 연약함이 보이던 그 자리에 사랑이 보이는 거예요. และตรงที่เราเคยเห็นความอ่อนแอของเขาเราก็จะเริ่มมองเห็นความรักค่ะ 여러분, 사랑의 안경, 이 사랑의 안경이 무슨 안경입니까? แว่นแห่งความรักนี้คือแว่นอะไรคะ 사랑이신 바로 이 하나님 안경이잖아요. ก็คือแว่นของพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรักค่ะ 예수님의 안경, 하나님의 안경, 성령님의 안경을 통해서 형제 자매님들을 바라보는 겁니다. แว่นแห่งความรักคือการมองพี่น้องชายหญิงในความเชื่อผ่านแว่นของพระเยซูค่ะ 예수님이라면 어떻게 생각하셨을까? ถ้าเป็นพระเยซูพระองค์จะทรงคิดอย่างไร 예수님이라면 어떻게 하셨을까? ถ้าเป็นพระเยซูพระองค์จะทรงทำอย่างไร 예수님은 어리석고 고집스러운 나를 위해서 어떻게 하셨나? พระเยซูทรงทำอย่างไรเพื่อฉันที่เป็นคนที่ทั้งโง่เขลาและดื้อรั้น 여러분, 예수님은 우리를 어떻게 보셨습니까? พระเยซูทรงมองพวกเราอย่างไรคะ 어리석고 고집스럽고 반복해서 넘어지고요. พวกเราเป็นคนที่โง่เขลาดื้อรั้นล้มลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ 자주 실수하는 그런 우리를요, 긍휼과 사랑의 눈으로 봐주셨습니다. และทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง แต่พระเยซูกลับมองเราด้วยความเมตตาและความรักค่ะ 여러분, 그렇기 때문에 우리가 지금 이 자리에 있을 수 있는 거잖아요. และเพราะแบบนั้นวันนี้เราจึงยังสามารถอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ 악한 나를 하나님이 사랑의 눈으로 봐주셨기 때문에 내가 구원받을 수 있었고 오늘 이 교회 이 자리에 있을 수 있는 거잖아요. เรานะคะเป็นคนบาปผู้ชั่วร้ายมีแต่ความคิดชั่วร้าย แต่พระเจ้าก็ยังทรงช่วยเหลือเราให้รอดเพราะพระองค์ทรงมองเราด้วยความรักและความเมตตาค่ะ 우리가 서로를 바라볼 때요, 내 기준이라는 안경이 아니라 하나님께서 나를 바라보시는 그 사랑의 안경을 써야 되는 것입니다. เวลาเรามองกันและกันเราไม่ควรใส่แว่นที่ชื่อว่ามาตรฐานของฉันแต่ต้องมองผ่านแว่นแห่งความเมตตาที่พระเจ้าทรงใช้มองเราค่ะ 그렇게 하나님의 마음으로 하나님의 눈으로 바라볼 때 비로소 우리가 서로 사랑할 수 있게 되는 거예요. ถ้าเรามองกันและกันด้วยสายตาของพระเจ้าเราจึงจะสามารถรักกันและกันได้อย่างแท้จริงค่ะ 우리가 서로 사랑할 때요, 세상도 우리가 하나님의 일꾼 그리스도의 제자 그리스도인이라는 것을 알게 되는 것입니다. และเมื่อเรารักกันและกันนะคะคนในโลกก็จะรับรู้ว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นสาวกของพระเยซูและเป็นคริสเตียนค่ะ 거기서 하나님이 무엇을 명하시죠? และถ้าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่นั่นพระเจ้าจะทรงบัญชาอะไรให้คะ 영생이로다. ชีวิตนิรันดร์ค่ะ 여러분, 우리가 서로 사랑할 때 하나님의 마음으로 서로 사랑할 때 우리를 통해서 또 한 명의 영혼이 구원받는 겁니다. ก็คือเมื่อเรารักกันและกันด้วยความรักของพระเจ้าในที่แห่งนั้นเองข่าวประเสริฐแห่งชีวิตนิรันดร์ก็จะถูกประกาศออกไปค่ะ 성경 찾겠습니다. เปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ 요한복음 13장 35절입니다. ย้อนบทที่13ข้อที่35ค่ะ 요한복음 13장 35절입니다. ย้อนบทที่13ข้อที่35ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ ถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา 너희가 서로 사랑하면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라. 뒤로 조금 넘겨서요. 사도행전 2장 47절입니다. ไปดูที่กิจการบทที่2ข้อที่47ค่ะ 46절, 47절을 제가 읽어드리겠습니다. กิจการบทที่2ข้อที่46ถึง47เดี๋ยวจะอ่านให้นะคะ 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘쓰고 집에서 떡을 떼며 기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬미하며 또 온 백성에게 칭송을 받으니 주께서 구원받는 사람을 날마다 더하게 하시니라. ทุกๆวันพวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของเขารับประทานอาหารร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดีและจริงใจ
ทั้งสรรเสริญพระเจ้าและได้รับความชื่นชอบจากทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าก็โปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอดเพิ่มจำนวนเข้ามามากยิ่งขึ้นทุกๆวัน 여러분, 오늘 이 말씀의 핵심이 바로 여기에 있습니다. โทษนะคะใจความสำคัญของพระวจนะในวันนี้คือตรงนี้ค่ะ 하나님이 어디서 복을 주신다고 하셨어요? บอกไว้ว่าพระเจ้าจะทรงประทานพระพรให้ที่ไหนนะคะ 바로 거기서요. ที่นั่นค่ะ 티난 거기서요. ที่นั่นค่ะ 거기가 어딥니까? และที่นั่นคือที่ไหนคะ 형제가 연합하고 동거하는 바로 그곳인 겁니다. คือสถานที่ที่พี่น้องอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ 미움의 안경을 벗어버리고 사랑의 안경을 쓰는 바로 그 자리요. สถานที่ที่เราถอดแว่นแห่งความเกลียดชังออกและสวมแว่นแห่งความรักค่ะ 머리 대신 예수 그리스도를 붙들고 약한 지체들을 존귀하게 여기는 바로 그곳이요. สถานที่ที่ยึดมั่นในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะและให้เกียรติสมาชิกที่อ่อนแอค่ะ 그곳이 바로 하나님의 복을 명하시는 곳 어디입니까? ที่พระเจ้าจะทรงบัญชาพระพรลงมาคือที่ไหนนะคะ 교회잖아요. คริสตจักรค่ะ 그래서요, 우리가 사랑하는 사람들에게 복음을 전하기 위해서는요, 먼저 연합하고 동거하는 것, 그것이 먼저 필요한 겁니다. ก่อนที่เราจะออกไปประกาศให้กับคนที่เรารักนะคะ เราจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรให้ได้ก่อนค่ะ 그곳에서 하나님이 명령하신 거예요. 명령하셨습니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงบัญชาพระพรลงที่นั่นค่ะ 왕이 명령을 내리면 반드시 시행됩니까? 안 됩니까? เวลากษัตริย์ออกคำสั่งเนี่ยค่ะคำสั่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นค่ะ 반드시 시행되는 거예요. จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ 천지의 주인이신 하나님께서 그곳에 복을 쏟아부어 주어라. 복을 명하신 겁니다. 바로 영생의 복이요. 구원의 복이요. พระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทรงมีพระบัญชาว่าจงเทพระพรลงไปยังที่นั่นก็คือจะให้มีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 그래서 연합하는 교회는 서로 사랑하는 교회는요. 복을 받을 수밖에 없는 거예요. เพราะฉะนั้นคริสตจักรที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันย่อมได้รับพระพรอย่างแน่นอนค่ะ 이것이 하나님의 확실한 약속, 그 명령의 확실한 말씀하시는 확실한 복인 겁니다. นี่คือพระพรที่ได้รับการยืนยันบนพื้นฐานแห่งพระสัญญาของพระเจ้าอย่างแน่นอนค่ะ 영생입니다. คือชีวิตนิรันดร์ค่ะ 복 중에 복이잖아요. เป็นพระพรเหนือพระพรทั้งปวงค่ะ 영생인 거예요. ชีวิตยืนยาวเป็นนิจค่ะ 우리가 그리스도의 안경, 사랑의 안경을 쓰고 형제 자매들을 바라보아야겠습니다. เรานะคะจะต้องสวมแว่นของพระคริสต์สวมแว่นแห่งความรักมองดูพี่น้องของเราค่ะ 아, 내 생각에는요, 내 뜻에는요가 아니라 머리 대신 예수님의 뜻을 따라 연합해야 되는 것입니다. เราไม่ควรยึดติดกับความคิดของตัวเอง แต่เราต้องร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตามพระประสงค์ของพระเยซูผู้ทรงเป็นศีรษะค่ะ 이때 하나님은 기뻐하시고요. 그리고 우리의 가정과 친구 그리고 이웃에게 영생의 복이 선포될 것입니다. พระเจ้าจะทรงยินดีเมื่อเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และจะประทานพระพรแห่งชีวิตนิรันดร์แก่ครอบครัวลูกหลานเพื่อนๆและเพื่อนบ้านของเราค่ะ 여러분, 그래서요. 우리 하나님의 사람들에게 가장 중요한 것은요. 이 능력보다 지식보다 경험보다 더 중요한 것 바로 예수 그리스도의 안경, 사랑의 안경인 것을 우리가 잊지 않았으면 좋겠습니다. สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะไม่ใช่ความสามารถไม่ใช่ความรู้และไม่ใช่ประสบการณ์ แต่คือการมองโลกผ่านแว่นของพระเยซูแว่นแห่งความรักและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยมีพระเยซูเป็นศีรษะค่ะ 우리 시편 133편을요. 오늘 배운 말씀을 생각하면서 함께 읽고 마치도록 하겠습니다. ต่อจากนี้เราจะมาอ่านสดุดีบทที่133อีกครั้งและจดจำพระวจนะนี้ไว้ในใจก่อนจะจบลง ดูเถิดเป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใดที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะไหลลงมาบนหนวดเขาของอาโรนไหลลงมาบนคอเสื้อของท่านเหมือนน้ำค้างของภูเขาโฮโมนซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยนเพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่นคือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ 오늘 말씀은 여기까지 하고요. 함께 교제 나누겠습니다. พระวจนะวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ 감사합니다. ขอบคุณค่ะ